เรื่องราวที่เกิดถึงวันนี้เพราะเราไม่มีความรักให้กันเอาเป็นก่อนบิดเอาทั้งหมดเลยดีมันน่าจะมาแบบคล้ายพลังรักอ่ะความจริงได้ไว้บอกให้ฉันเสียใจแต่บอกว่าฉันรับไม่ได้บอกมาเลยบอกมาสักคำว่าทำไมเธอเปลี่ยนไปเรื่องฉันเสียใจเรื่องฉันร้องไห้เพราะเธอคิดไปเองคุณจะเข้าใจฉันเป็นต้องใช้ความรุนแรงประโยชน์อะไรจะดึงดันเธอไว้ทรมานแต่ถูกไม่เหมือนแต่ก่อนเธอคิดไปเอง